Ok, bữa nay để mà sang lăng thì vẫn online hết sang VMware VirtualBox nữa. Còn nó phải sang lăng đồng VMware VirtualBox nữa. Còn gần cả để subscribeใน YouTube hàng nó có tàn tin mang một lại vào hơn trong vụ ăn. Nó sudah sama quăng internet cầm ini. Cho browser nó. Rồi send in out lại. Rồi sẽ email và cầm của nó. Cònใน email กันเนาะพวกเขาใน email ขายเอาก่อนต้องสุดจอในเตรียมหากันเลยเตรียมหาว่าคือใกล้นี่กันเนาะเตรียมหาแนวเลยมันจะออกมาหลักคือใกล้นี่กันเนาะคือใกล้นี่หรือไงก็นี่คนดี subscribe นะครับที่คน subscribe บอลนี่ไลน์กันนี่กันเนาะค่ะจำในว่าบัวพอเฮ็ดนิกไว้เป็น subscribe นี่ไลน์ไว้เป็นจำในต่างมาหมดเลยก็มันเดี๋ยวหันตั้งกันเนาะในหอนกันการไล่สร้างเบี่ยงไปเลยVirtualBox เนาะเพราะว่าเขาเดี๋ยวสร้างเบี่ยงไปเลยVirtualBox ซอฟต์แวร์เขาสร้างในสัมเป็นแควกว่าชิ้นกอบนั้นแล้วเดี๋ยวเลยฟิก antivirus เดี๋ยวว่าทางอินเทอร์เน็ตเนาะเมื่ออัน how to install software on Windows ในอันต่างไว้กับวิดีโอก็มันตั้งสุดก็รับเปล่ากันนะสร้างซอฟต์แวร์แต่กับอันนี้เด็กขึ้นสร้างอีกอย่างกว่าให้ได้นะเพราะว่ามันหลุดจากฟิกอินเทอร์เน็ตantivirus แล้วนี่คุณตัวกี้แล้วก็เดี๋ยวจะตี VPN แต่พันจานนั่นนะอะไรจะไปวินโดว์แต่พันจานเดียวเว้ยวันนี้มันไว้ production นะแต่ว่าปิดกันเลย yes ปิดกันหมดนะปิดกันหมดแล้ววันนี้ทำมาเปิดเลยซอฟต์แวร์คันไหนค่ะเดี๋ยวต้องดูตัวแน่ๆนี่ในราฟไฟในฮะVMware Workstation ในก็ค่ะเดี๋ยวขึ้นสาวไว้เป็นลิงก์แต่เดี๋ยวต้องดูแลแต่ YouTube นะเนาะมา open Workstation ยังแล้วสร้าง VirtualBox ได้เนาะ VirtualBox เป็นในnet runnet นี่เลย yes เรา install เลยค่ะเราทำอะไร install โอเคครับ finish ในก็ยาวในก็ใจอะไรมันเป็นVirtualBox ก็สร้างยาวนะครับมันได้ออกมานะจนในทำแล้วขึ้นมาสร้าง VMware นะ VMware ก็ในก็รู้ใจVMware มันนี่เนื้อนะ yes เดี๋ยวแนกเดี๋ยวsaber บนแนกนะแล้วก็ในก็ enable ปันinstall ออกมาหาอาหารเดี๋ยวเป็น next finish ละเดี๋ยว next วันหลังเสียงนะหลังเสียงมันยันกี้เนี่ยในเกาะกันนั้นนะมันมีแกะฉากในอ่านนะเป็นแค่เท้ามาผืนในแกะฉากนะฮะเราลึกแค่เท้านะ
rồi chọn luôn mà hãy để in anh này bên kia nè anh sẽ đang lưới vào lại đang tay vào lại cái này lại mua hàng cái nào để chạy anh đang lưới này mà ok sẽ kia one set 3 u dash u 4 u output thì nó define m h 1 set s x7 w m 1 2 h8 and down do nó finish do mình đi yon restart next form nó qua ít dầu thì phần restart cái nằm lưu thăm sẽ phải kết trả thăm cái sáng hết thăm mình cái restart nó ở đây new do cái tích trên em mua thế này trên tuột lệ anh này này dùng VMware dari chạy Windows form năng chạy Windows form thì dari chăm điện quăng nhauกันห้านั้นก็ดีจ้ำที่ผมจะมาตามให้การ US อันนี้ก้าวที่หนึ่งนะเนาะทำนั้นในใจในสองอันนะครับพอซ้ำเรื่องนี้ทำนายที่หนึ่งนะคนว่าไปปองใจกันคือพ่อครับก็เลยอย่าไปลืมเฮ็ดไว้ subscribe กันเนาะ subscribe and like ใน YouTube นะครับเตรียมหาใส่เราผู้ใจนะเนาะเดี๋ยววันนี้ในที่ไว้ subscribe กันเนาะวิดีโอเนี่ยอะไรใส่ไว้กันลิงก์มันเนี่ยอะไรใส่ไว้กันที่ไหนนะว่าขับตามไว้บนวิดีโออันแรกเลยอะไรต้องรูดเอาการช่วยพวกเราเปลี่ยนไปเนี่ยอะไรตามใส่ไว้กันตั้งใจในลิงก์นั่นเราต้องรูดแล้วครับ